ครับเลยสองสาวนะครับอิงฟ้าชาร์ลอตครับผมสวัสดีคสวัสดีรัค่ะ บสวัสดีนะคะโอ้โหคือต้องบอกเลยว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันจะได้คุยกันเลยนะเนี่ยปังมากๆเลยนะฮะครับผมเป็นปรากฏการณ์จริงๆทั้งสองสาวไม่เคยมาที่ Flex Talk เลยใช่ไหมครั้งแรกเนาะครั้งแรกตื่นเต้นเลยค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างสตูของเราตอนนี้ คือชอบที่สามารถมีแฟนคลับเข้ามานั่งให้กำลังใจ แล้วก็สามารถได้ยินในสิ่งที่เราพูดตอนนี้ได้ ใช่คือชอบแบบฟิลแบบอะไรแบบนี้มากๆเลยโอเคเดี๋ยวได้หลังจากนี้จะได้มาบ่อยๆเนาะได้ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก่อนเราจะไปคุยกันนะครับให้ทั้งสองคนทักทายแล้วก็แนะนำตัวกับชาว Flex กันหน่อยนะครับแล้วก็รับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้ด้วยเชิญเลยครับโอเคค่ะฟ้านะคะในนาทีร้อยเล่ห์นะคะรับบทเป็นบอสเล็กหรือว่าบอสอโปนั่นเองค่ะนี่บอสเล็กนะฮะชาลอตออสตินนะคะรับบทเป็นชลดาค่ะโอเคซึ่งวันนี้บอสเล็กเนี่ยมาพร้อมกับแว่นตาด้วยใช่อันนี้คือซื้อที่นี่เลยนะคะอ๋อซื้อที่นี่สยามเลยเหรอครับซื้อที่สยามเลยค่ะโอเคเพื่อที่จะแบบสักหน่อยเพราะว่าเห็นรูปที่โปรโมทก็คือเป็นบอสเล็กเลยเพราะฉะนั้นก็คือแบบเราใส่สูตรมาไม่ได้ไงก็เลยต้องมีแว่นให้เขาสักนิดเพราะทั้งเรื่องใส่แว่นหมดเลยอ๋อโอเคอันนี้คือไลฟ์เห็นป่ะคะอันนี้มีไลฟ์อยู่ด้วยฮะไลฟ์อยู่ด้วยแล้วก็ทางวิทยุด้วยครับผมก็สามารถดูได้หมดเลยทั้งทาง Flex 104.5 หรือว่าทาง Facebook แล้วก็ YouTube ที่ไลฟ์อยู่นะฮะแต่ว่าใครที่มีโมเมนต์อะไรอยากจะแชร์โมเมนต์นะครับแฮชแท็กของเราปั่นกันต่อไปให้มันติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปเรื่อยๆจนจบรายการเลยวันนี้กับ Flex 1045 X นาทีร้อยเล่นั่นเองนะฮะเอาล่ะต้องบอกว่านาทีร้อยเล่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมกะโปรเจกต์ใช่ไหมครับผมซีรีส์อย่าง Four Elements บ้านวาทินวณิชนี้พี่อยากจะรู้ว่าภาพรวมเลยเนี่ยของโปรเจกต์นี้บ้านวาทินวณิชมันคืออะไรฮะมันเริ่มจากดินน้ำลมไฟค่ะก็เป็นชื่อของนักแสดงที่เป็นสี่พี่น้องในตระกูลวทินวณิชซึ่งเราก็ได้เกียรติเรียกว่านักแสดงร่วมเนาะก็จะมีถ้าเอาแค่สี่พี่น้องเนี่ยก็จะมีพี่แอปเปิลมีพี่ฟ้าใช่ไหมคะมีฟ้าแล้วก็มีน้องฟรีนแล้วก็จะมีน้องน้ำหนึ่งที่จะแบบมาร่วมเล่นเป็นสี่พี่น้องแล้วก็จะมีเหล่าเขาเรียกว่าเหล่าสะพ้ายอีก4 คนใช่ที่เข้ามาแบบว่ามีการแบบแต่ละเรื่องมันจะมีความเดินเรื่องไม่เหมือนกันตามฟิลเลยดินน้ำลมไฟซึ่งเรื่องของเราแน่นอนแหละว่ามันจะต้องมีความเข้มข้นแล้วก็มีความกุ๊กกิ๊กด้วยมีหลายๆฉากอะไรอย่างนี้นะตอนของเราในพาร์ทของนาทีร้อยเล่ห์เนี่ยเนื้อเรื่องเป็นยังไงแบบเล่าให้ฟังหน่อยแบบย่อๆก็ได้ครับเอาเท่าที่เล่าได้หรืออยากจะสปอยก็ได้ไม่เป็นไรเต็มที่เชื่อว่าถ้าใครได้อ่านนิยายน่าจะรู้แล้วว่าทำไมชลดาถึงต้องเข้าไปในโรงแรมของคุณอโปก็เพื่อไปล้วงความลับเอามาให้พี่ชายของเรามาบริหารโรงแรมที่พี่ชายเป็นแบบผู้บริหารอยู่อะไรเงี้ยก็ได้รับแรงกดดันจากทางคุณพ่อเนาะแล้วก็เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านก็เลยต้องรับหน้าที่นี้แต่ว่าสืบไปสืบมาดันไปตกหลุมรักซะงั้นใช่ไปตกหลุมพรางที่เราขุดเอาไว้อะไรอย่างนี้ก็คือวิธีการต่างๆก็คือเหมือนเราถูกหลอกใช้อีกทีหนึ่งแล้วก็ดันไปหลอกเขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่สุดท้ายแล้วใครหลอกใครก็ต้องมาดูเพราะว่าชื่อเรื่องก็บอกอยู่ว่านาทีร้อยเล่ห์ฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่แผนซ้อนแผนแหละแต่มันจะเป็นแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่มีหลายตลบมีหลายคอนฟ lict ด้วยหรือเปล่า8 ตอนหนูว่าก็น่าจะมีหลายเล่ห์อยู่เหมือนกันทีนี้อยากรู้นะครับว่าชลดาเนี่ยคาแรคเตอร์ชลดาที่ชาร์ลอตรับบทในเรื่องนี้นะครับคาแรคเตอร์เป็นยังไงบ้างสวยอันดับแรกเพราะว่าต้องใช้เสน่ห์อันนี้ไม่เถียง ถ้าเกิดใครดูไลฟ์อยู่จะเถียงไม่ออกเลยหัวเราะไม่ได้เลยแล้วก็จะใช้เสน่ห์ในการแบบไปทำให้เขาหลงรักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาสนใจเราแล้วก็จะมีความแสบความโก๊ะความซนก็คือการที่จะเป็นเขาเรียกว่าพนักงานในโรงแรมเขาเนี่ยจะต้องถูกกฎระเบียบทุกอย่างแต่เราดันอยากให้เขาสนใจก็เลยทำทุกอย่างที่มันตรงข้ามกับกฎที่เขามีเพื่อให้เขาเนี่ยจำชื่อเราได้จำว่าเราเป็นใครจะได้ใช้ตรงนี้แหละในการเข้าใกล้ชิดเขามากขึ้นจนได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยเลขาก็เข้าทางเราแล้วก็สามารถสืบได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเล่ของเราใช่ที่เราเตรียมมาก็คือการทำตัวเป็นแกะดำให้มัน stand out ขึ้นมาให้มันเด่นเลยเล่นยากมากเลยใช้ความสวยเป็นเสน่ห์ยากเบอร์ไหนครับยากเบอร์ไหนต้องฝึกหน้ากระจกทุกวันต้องฝึกด้วยหรอใช่ขอดูภาพตอนฝึกหน้ากระจกหน้าสวยๆหน่อยได้ไหมครับมันเป็นยังไงอะถ้ามีกระจกอยู่ก็จะแบบนี่ยังนะประมาณนี้คนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้น่าจะเห็นได้ว่าท่าทางในการฝึกความสวยของชาร์ลอตเป็นยังไงนะฮะมาที่อาโปกันบ้างบอสเล็กนะครับที่รับบทโดยอิงฟ้าคาแรคเตอร์เป็นยังไงฮะ
ก็จะมีความในเรื่องนี้คือความที่เป็นผู้หญิงที่จะต้องเป็นผู้นำคนเยอะๆเขาจะต้องมีความหนึ่งหน้าเกรงขามมีความสง่าเวลาที่เขาเรียกว่าทำงานแล้วก็นิ่งสุขุมเป็น working woman อย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็เนียบอาจจะมีความดุเล็กๆที่ทำให้ต้องคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยพอบอสเล็กเข้าโรงแรมมาทุกอย่างต้องเนียบมากๆใช่ get feel เหมือนกับพอเวลาเดินเข้ามาประตูเปิดปั๊บรังสีจะมาแล้วรังสีจะค่อยๆแผ่ไปทุกที่ที่โปเดินผ่านไปที่บอสเล็กเดินผ่านไปใช่ไหมใช่ใช่แล้วก็เป็นคนที่บ้างานคือเรื่องก่อนหน้านี้ของเรื่องน้ำมันจะเป็นเรื่องดินมันก็จะมีก่อนที่จะส่งมาเรื่องน้ำมันจะมีไดอะล็อกในงานแต่งของพี่ดินว่าแบบเฮ้ยอยู่แล้วไม่คิดอยากจะมีแฟนบ้างหรออะไรเงี้ยเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาต้องแต่งงานอ่ะก็คงได้แต่งกับงานจริงๆเพราะในชีวิตแบบว่าไม่มีอะไรนอกจากงานใช่ใช่เพราะว่าแบบรักการทำงานมากๆรักการทำงานแล้วก็ใน4พี่น้องก็น่าจะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานที่สุดอันนี้มันน่าจะปูมาจากว่าพื้นฐานของเรื่องด้วยใช่ไหมครับใช่ใช่แล้วคาแรคเตอร์ของอโปเนี่ยบอสเล็กที่มีความเนี้ยบมีความรังสีแผ่ออกไปให้หลายๆคนเกรงขามมีความแบบ workaholic บ้างงานมันตรงหรือว่ามันแตกต่างจากตัวของอิงฟ้ายังไงบ้างก็ตรงในเวลาทำงานเพราะอย่างฟ้าเวลาทำงานก็จริงจังมากเวลาเล่นก็เล่นเลยแบบมีสังสรรค์มีก็คืออย่างที่ทุกคนได้เห็นน่าจะเห็นกันอยู่แล้วใช่จะได้เห็นความเป็นตามไลฟ์ต่างๆนานาใช่ก็คือแบบใช่ก็คือเป็นแบบเป็นคนใช้ชีวิตคนหนึ่งที่แบบว่าเราไม่ได้แบบโหจะต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ความอโปอ่ะเขาก็จะมีความแบบว่าทุกอย่างเป๊ะฉันไม่เที่ยวไม่อะไรเอาแต่งานจริงๆแล้วทุกอย่างต้องออกมาดีเป็นเหมือนแบบความหวังของทุกคนด้วยที่จะแบบเฮ้ยใครมีอะไรเดือดร้อนจะนึกถึงพี่น้ำคนแรกก็คือจะมีทั้งความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างก็จะมีความเหมือนตรงที่บางทีเราก็จะมีความอาจจะดุบ้างเล็กน้อยแต่เราจะเป็นดุแบบยิ้มไงแต่อาโปจะเป็นดุแบบไม่ยิ้มดูแบบยิ้มนี่คือบอกว่าหมายถึงว่าคำพูดเนี่ยถ้าฟังแล้วโอ้โหจึ๊กเลยแต่หน้ายังสวยยังยิ้มอยู่ฟิลนั้นใช่ก็บางทีแบบเวลาเราแบบยังไม่เสร็จอีกเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันเป็นดุแบบยิ้มจริงด้วยอ่ะคือคอนเทนต์มันคือแบบยังไม่เสร็จอีกเหรอคะแต่หน้าคือแบบมันยิ่งความน่ากลัวคือคูณ2แล้วพี่ว่าแต่ถ้าเป็นอาโปเขาก็จะแบบยังไม่เสร็จอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบตรงนั้นที่ต่างกันมากกว่าโอเคแล้วชลดาล่ะฮะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากตัวของชาร์ลอตยังไงบ้างนอกจากเรื่องของความสวยแล้วเนี่ยก็นิสัยก็คล้ายๆกันค่ะจะมีความกวนๆแสบๆโก๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยึดในการเขาเรียกว่าถูกกฎระเบียบอยู่ก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ายอมทำทุกอย่างตามที่พี่ชายบอกแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตามคือเขายังรู้ถูกผิดอยู่อะไรเงี้ยมันก็คือก็เหมือนเราที่แบบว่าเราจะไม่แหกกฎไม่ฉีกกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันไหนที่ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็คือถูกเราจะไม่ใช่คนที่ไหลตามไปกับสิ่งผิดค่ะใช่จริงๆก็มีความคล้ายเว้นแต่ว่าชลดาเนี่ยเขาจะใส่รองเท้าบูทปล่อยผมแต่งกายผิดระเบียบซึ่งถ้าเป็นชาร์ลอตเนี่ยไม่ทำจะหาวิธีอื่นแทนที่มันถูกต้องแล้วก็อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าไม่เอาวันที่แบบว่าเฮ้ยเธอผิดคือผิดอ่ะไม่ได้อะไรเงี้ยงั้นถ้าเกิดเป็นเราทำวิธีไหนดีได้เคยคิดบ้างไหมเวลาที่เราอ่านบทแล้วถ้าเป็นฉันจะทำแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นหนูเหรอหนูก็คงจะตั้งใจทำงานให้แบบให้เขาจำให้ได้อะไรเงี้ยต่อให้ต้องใช้เวลาก็ตามถ้าไม่มีพี่ชายมาบีบบังคับนะแต่ถ้ามีพี่ชายก็ต้องโอ้ยยากจัง ก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่าคงไม่มารองเท้าบูทแดงอาจจะแบบว่าอาจจะทาเล็บให้เขาเห็นว่าผิดระเบียบนะเขาจะได้จำว่าอ๋อสาวเล็บแดงคนนี้เนี่ยชื่อนี้ที่เคยดุหรือว่าเตือนไปยังไงเล็บแดงก็ดูดีกว่าบูทแดงแน่นอนแหละใช่ไหมโอเคแล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ปล่อยออกมานะครับกระแสคือดีมากๆเลยเชื่อว่าแฟนก็น่าจะชื่นชอบแล้วก็มีคอมเมนต์มีฟีดแบ็กในทางที่ดีแบบเยอะมากๆมีคอมเมนต์ไหนไหมที่เราอ่านแล้วโอ้โหใจฟูจังเลยหรือว่าวันนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรแฟนๆที่แบบซัพพอร์ตแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเราโหจริงๆมันก็มีกำลังใจจากแฟนๆมาในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้จริงๆสิ่งที่พี่ฟ้ากังวลก็จะเป็นเรื่องของความที่บทเขาค่อนข้างจะมีความนิ่งมันก็จะยากตรงที่เราจะเล่นยังไงให้มันดูไม่แข็งเพราะว่าคำพูดเขาเป็นคนถ้าจะพูดแบบไม่เปิดปากเลยด้วยซ้ำอะแต่ว่ามันต้องเล่นออกมาให้แบบเฮ้ยคนเชื่อว่ามันมีคนอย่างนี้อยู่จริงๆที่เนียบจนแม้กระทั่งจะดุพนักงานยังไม่พูดเลยยังแค่แบบยังแค่มองว่าแบบเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย ครับ มันก็ยากก็แอบกังวลว่าเฮ้ยตอนที่มันออนไปโดยเฉพาะ EP 1 และ EP 2 เนี่ยคนจะเก็ตความเป็นบอสเล็กไหมแต่ว่าพอมันออกไปก็คือดีใจที่นอกเหนือจากแฟนคลับหรือว่าคือคนนอกด้อมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราสามารถเล่นออกมาให้มันดูกลมกล่อมได้แล้วก็สิ่งที่ชื่นใจก็คือในเรื่องนี้อย่างที่บอกคือทุกคนแบบแสดงดีและเต็มที่กันหมดแล้วมันทำให้คนทั่วไปที่เข้ามาดูอ่ะเขาเชื่อว่านี่คือครอบครัวของวัทินวณิชแล้วก็แบบนาทีร้อยเล่ห์จริงๆอันนี้คือ point สำคัญเลยใช่ไหมเป็นคีย์หลักเลยนะครับถ้าเล่นแล้วคนเชื่อเพราะว่ามันคือประสบความสำเร็จแหละนี่ปรบมือให้เลยนะครับชาลอตล่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมฮะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคำชมแล้วก็คำแนะนำต่างๆก็คือเห็นหมดแล้วก็ใจฟูมากๆตั้งแต่เล่นมาเรื่องนี้ได้รับคำชมเยอะที่สุดเลยเพราะรู้สึกว่าน่าจะถูกจริตคนที่เขาดูแบบเบาสมองผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่คาแรคเตอร์มันมีความแสบๆโก๊ะๆกวนๆคอมเมดี้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่านอกจากการแสดงของเราแล้วเนี่ยหน้าเรายังเป็นมีมได้ด้วยอะไรก็เลยแบบว่ามันเป็นยังไงอะคือหน้าเป็นมีมคือเขาตัดไปเป็นใช้เป็นมีมหรอใช่อย่างเช่นแบบการอยากรู้อยากเห็นของเราบางทีเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่คนก็เลยจะชอบความตรงนี้ที่มันหลุดออกมาจากธรรมชาติก็รู้สึกว่าเป็นแรงใจในการที่เราแบบอยากจะแสดงต่อไปเรื่อยๆนะคะอยากได้บทบาทที่เฮ้ยอันนี้ได้ละมีอันไหนอีกบ้างนะที่พอจะแบบท้าทายหรือว่าถ้ามีแบบนี้อีกจะเล่นยังไงให้มันต่างดีอะไรเงี้ยก็ต้องรอในอนาคตต้องรอติดตามเลยนะฮะแต่นอกจากเนื้อหาที่มันเข้มข้นแล้วก็ยังมีเพลงประกอบด้วยที่เมื่อกี้เราเปิดไปก่อนจะเข้าสัมภาษณ์นะครับกับเพลงหรือนี่คือความรักแน่นอนอิงฟ้าเป็นคนร้องเพลงนี้อยู่แล้วขอความหมายโดยรวมแบบสั้นๆว่าเพลงนี้มันสื่อถึงอะไรฮะเพราะว่าถ้าได้ดู EP 3 ที่กำลังจะถึงในวันเสาร์เนี่ยค่ะจะรู้ความหมายของเพลงนี้มากขึ้นเลยเพราะว่าตามชื่อเลยค่ะหรือนี่คือความรักก็ตัวอโปเองเนาะอย่างที่บอกว่าบ้างงานมากๆแล้วพอเขามาเจอสาวใช่ว่าสาวแปลกแบบชลดาดีกว่า แปลกในที่นี้คือมันแบบมันสะกิดใจมันไม่เคยมีใครทำอะไรกล้าทำอะไรแบบนี้กับฉันอะแม้กระทั่งแบบจะใส่รองเท้าบูทหรือว่าจะลงไปงมหาของในสระน้ำมันทำให้เหมือนแบบพอวันหนึ่งที่เขาเริ่มนิ่งขึ้นเราจะเริ่มแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบไม่เข้าหาเราเลยทำไมเขาหายไปไหนหรืออะไรเงี้ยมันเลยเริ่มเกิดว่าแล้วอาการแบบเนี้ยมันเรียกว่าแบบความรักปะวะหรือเราตกหลุมรักหรือยังอะไรอาการนี้ก็จะเป็นตามเพลงเลยค่ะหรือนี่คือความรักซึ่งต้องไปหาคำตอบกันในซีรีส์เรื่องนี้ 3-4 นี่แหละค่ะได้รู้แล้วจะรู้แล้วใช่ไหมใกล้จะรู้กันแล้วนะครับพูดมาขนาดนี้อยากจะฟังสัก1 ฮุกแบบสดๆเป็นไลฟ์เวอร์ชันให้เป็นบุญหูของชาวเฟล็กซ์หน่อยได้ไหมฮะโอเคได้ค่ะแล้วชาลอตอยากจะเป็นคอรัสก็เต็มที่เลยได้นะถ้าก็อยากนะฮะแล้วนี่คือหรือนี่คือความรักจากอิงฟ้านะครับผมควรเน้นกันสักนิดหรือนี่คือความรักเรียกกันอย่างนั้นใช่ไหมเมื่อใจฉันเริ่มอ่อนเรากับสายน้ำฉันล้อมหัวใจในทุกตอนตั้งแต่เช้ายันเข้านอนก็เห็นเธอหรือนี่คือคนรักเธอคือคนนั้นใช่ไหมที่ฟ้าให้เราพบเจอเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมเธออยากจะรู้เพราะเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจนี่โอ้โหพร้อมมากๆเลยเอาละ1 นาทีสุดท้ายนะครับให้ชาลอตและกันเป็นตัวแทนฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้กับชาวเฟล็กซ์หน่อยฮะจบแล้วเหรอเดี๋ยวไปต่อออนไลน์ด้วยใช่ที่ทำให้เวลาจะหมดก่อนมี2 พาร์ทมี2 พาร์ทใช่เชิญเลยครับฝากนาทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะออนแอร์ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นะคะทางช่อง 7 HD ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI ตอน 3:30 ค่ะก็ EP 3 ก็ฝากไว้ด้วยนะคะน่าจะใกล้เข้มข้นขึ้นแล้วนะคะแล้วก็จะมีปมอะไรที่ต้องคลี่คลายก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากโปรเจกต์วาทินวณิชทั้ง4บ้านไว้ด้วยค่ะนี่นะครับผมและตอนนี้นะฮะใครที่อยากจะรู้เรื่องราวต่างๆของ2 สาวอิงฟ้าชาลอตเราไปกันต่อทางไลฟ์นะฮะ YouTube แล้วก็ Facebook ที่ Flex Connect ได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนาทีร้อยเล่ห์วันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นะครับเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะออนไลน์กันนะครับเจอกันนะตามมาด้วย
มาอยู่กันต่อเนื่องเลยนะครับยาวๆออนไลน์กันต่อเมื่อกี้มันเร็วมากเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ มันแป๊บ ตก แต่ ใจ เมื่อกี้ประมาณสักแบบว่า ว่า 15 นาทีนะเมื่อกี้นี้ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกันชิวๆแล้ว โอเค นะ ค่ะ ครับผมเมื่อกี้เนี่ยได้ฟังอิงฟ้าร้องเพลงไปแล้ว เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ที่ก็เหมือนกับเป็นคำสื่อสารจากตัวของอาโปบอสเล็กใช่ไหม ใช่ครับ เราจะมีโอกาสได้ยินเพลงจากชลดาบ้างไหมครับ จะมีโอกาสไหมในเรื่องนี้ จะมีโอกาสไหมน่ะเหรอคะ มีค่ะมี เฮ้ยมีเหรอ มี เฮ้ย ใช่ เอาแล้ว แต่เป็น EP ไหนไม่รู้ อุ้ยนี่ หรือเปล่า ตอนนี้ทีม อาจ งา จะ น ไม่ได้ ทีมงานมองหน้าตาจะหยิบไปแล้ว อาจจะไม่ได้ถูกปล่อยก็ได้ ใช่ โอเคต้องมารอลุ้นอีกทีนะครับผม ดื่มน้ำก่อนได้นะฮะอย่าลืมนะครับทุกคนเรายังปั่นเทรนกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับกับ Flex 1045 X นาทีร้อยเล่นะครับเดี๋ยวทีมงานเช็คเรื่อยๆนะว่าเทรนยังอยู่อันดับ1หรือเปล่าต้องดันบาร์กันตลอดนะวันนี้นะครับผม ครับ มาคุยเรื่องซีรีส์กันต่อดีกว่านะครับตอนนี้ก็เดินมาถึง EP ที่ 2 แล้วใช่ไหมฮะ ค่ะ ซึ่งเหมือนว่าบอสเล็กเองเนี่ยเริ่มจะมีความสนใจแล้ว เริ่มจะตกหลุมพรางแล้วโอ้ยเริ่มแบบเฮ้ยใช่ความรักไหมอย่างที่เมื่อกี้อิงฟ้าบอกไปใช่ไหมฮะอย่างซีนสุดท้ายของ EP 2 เนี่ยบอสเล็กก็มีการต่อสายตรงหาชลดาเลย แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องงานซะด้วย มีความเป็นห่วงเบาๆรู้ว่าเขาเนี่ยไปตากฝนมาใช่ไหมแล้วก็บอกเอ้ยอย่าลืมกินยาเป็นฟิลนั้นใช่ไหมฮะนี่จำถูกใช่ป่ะ ใช่ค่ะ โอเค แต่วันนี้นะครับเราอยากจะเห็นทั้งคู่เนี่ยลองสลับคาแรคเตอร์กันดูหน่อย เป็นมิชชั่นในวันนี้นะฮะจะให้ชาร์ลอตเนี่ยสวมบทเป็นบอสเล็กแล้วก็อิงฟ้าสวมบทเป็นชลดาบ้างจะเอาเป็นซีนเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าซีนไหนก็ได้ หรือว่าเป็นอินโพรไวส์ก็ได้เลยนะฮะแต่ว่าให้สลับคาแรคเตอร์กันลองเคยทำอันนี้ไหมเวลาที่เราไปเวิร์กช็อปกันอะได้มีการลองสลับคาแรคเตอร์กันไหมฮะหรือว่า ไม่ได้เวิร์กช็อป ไม่ เลยเรื่อง มี นี้ ตอน อ๋อ เวิร์กแต่ว่าเท่าที่แบบเรามีมิทติ้งกัน first EP ก็มีเคยมีสลับ เคยมีสลับกัน แต่ว่าเป็นซีนแบบในลิฟต์ งั้นวันนี้เอาซีนไหนสลับเป็นซีนไหนหรืออยากเป็นแบบอิมโพรไวส์ดีเอาอย่างไง กินยาก็ได้ กินยาก็ได้ กิ เหร น อ ยาก็ได้กินยาก็ได้ โอเคงั้นเป็น คิดไม่ ฉาก ออก กินยาฉากโทรไปแล้วก็บอกว่าอย่าลืมกินยานะครับสลับคาแรคเตอร์นะ โอเค ไม่ เราอิมพ ช อ น ไว้ ดา กัน ไม่ได้พูดอะไรเลย เอาเหรอชนแล้วไม่พูดเลยเหรอ ได้เดี๋ยวอิมพอไว้ให้ อิมพอไว้ โอเค งั้นชาลอตเอาแว่นให้ชาลอตใส่ด้วยไหมจะได้แบบสมบทบาทหรือยังไง เฮ้ยเราต้องกึ่งเหรอ บ้าจริง นี่มันจะได้สมบทบาทหน่อยนี่ ใส่แว่นปุ๊บกึ่งเลยดิ เฮ้ยกึ่งแปลว่าอะไรครับผมเจน Y ไม่เข้าใจคำนี้เลยฮะ เอ้ยกึ่งคือเจนวาย แปลว่าอะไรนะกึ่งแปลว่าอะไรอ่ะ กึ่งแปลว่าการทำมาด คีป ทำทร คู งค่ะ อ๋อ ทำทรง ทำทรง คลิปคู ใช่ คลิปคู ถ้าสมมุติแบบว่าเรานั่งรีแลกซ์อยู่ ถ้ากึ่งปั๊บมันต้องแบบ ยืดขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ค่ะ แอคว่าอย่างนั้นเลยแอ นี่ ค คือการทำมาดทำทรง ธรรมะคือศัพท์รุ่นเราจะเป็นคำว่าแอคอะไรอย่างนี้ ใช่ แต่รุ่นใหม่เขาเป็นคำว่ากึ่ง ใช่ โอเคอันนี้คือความต่างของแก๊ปเจนนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะเข้าคาแรคเตอร์แล้วนะฮะอันนี้เป็นบอสเล็กนะครับอันนี้เป็นชลดานะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่เป็นผู้กำกับให้นะครับผมเอาล่ะพร้อมนะฮะนักแสดง5 4 3 2 action สวัสดีค่ะบอส คุณกินยาหรือยังอะพอดีว่าคุณพรีมบอกว่าคุณตากฝนอะกินยาด้วยนะ เดี๋ยวป่วย ฉันไม่ได้เป็นห่วงนะ ฉันห่วงงานอะถ้าเป็นอะไรขึ้นมางานฉันจะแย่ไปด้วย แต่ว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ ก็ บอสรู้ได้ไงคะว่าฉันจะถามว่าบอสเป็นห่วง กินยาด้วยแล้วกัน แค่นี้แหละ โอเคครับผม มีฮอปด้วย เป็นแบบสั้นๆ เป็นฟิลนี้นะ โอเคไหมรู้สึกไงบ้างที่ได้ ไม่ รับบท ชอบเลย ไม่ อยากเป็น หร ชลดา อยากเป็นชลดา มันยากนะ มัน ในการที่ ยาก เราจะกึ่งให้มันแบบว่าเราความเป็นผู้หญิงอ่ะ มันจะทำยังไงให้ดูแบบมากกว่า ที่เราจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้ที่อิงฟ้ารับบทเป็นชลดาเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกน่ารักดีแต่จริงๆมันก็มีความโฟลว์ของผู้หญิงทั่วไปที่เรารู้สึกว่าแบบถ้ามันจะต้องเข้าหาผู้หญิงกันเองอะไรเงี้ยมันคงจะงงนะว่าตานี่เป็นอะไรตานี่อยู่ก็พูดตานี่กับยายนี่พูดอะไรยังไม่ได้ถามอะไรเลยอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ชาลอตกึ่งผ่านอยู่นะปรบมือให้เลยเดี๋ยวทั้งวันที่เหลือเนี่ยพูดคำว่ากึ่งบ่อยแน่นอนรับรองได้เลยเดี๋ยวลืมฝากไว้ด้วยค่ะนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยชลดาเริ่มจะทำให้บอสเล็กเนี่ยเสียอาการแล้วเริ่มมีความสงสัยแล้วว่าอันนี้เนี่ยเรารู้สึกกับเขามากกว่าคนรู้จักก็เพื่อนร่วมงานหรือเปล่าเป็นความรักไหมนะครับทีนี้อยากจะรู้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยทั้งสองคนเลยนะแพ้ทางคนแบบไหนคนแบบไหนที่เราเห็นแล้วหรือเราได้รู้จักเขาแล้วสัมผัสเขาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหนี่แหละมันโดนเลยมันทำไมมันแสนดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใครก่อนดีมาชาลอตก่อนเลยดีกว่าน่าจะพร้อมชอบไม่ใช่ชอบสิแพ้ทางคนแบบคารมดีใช่เพราะรู้สึกว่าได้ยินใช่ไหมคะข้างนอกเขาได้ยินเขาเลยเนี่ยมีเสียงเชียร์โหฮิ้วกันเข้ามาชอบคนคารมดีอะแบบ first impression อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าได้นั่งกินข้าวด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าแบบว่าเขาคารมดีมันดูแบบคุยสนุกทำให้มวลต่างๆมันแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าลึกๆจริงๆจะชอบคนที่เข้าใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เกียรติแค่นี้เลยค่ะไม่ขออะไรมากใช่เข้าใจแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีคุยสนุกคุยง่ายแต่ไม่ใช่ว่าตลกตลอดเวลานะอันนี้ก็อาจจะเกินไปสมมติว่าโกรธอยู่แล้วมาแบบเฮ้ยนี่เราจริงโจ้อยู่นะเว้ยอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบดูด้วยดูสถานการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยชอบคนที่มี common sense เขาเรียกว่าอะไร human sense อะแบบตลกตอนนี้ได้เล่นตอนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้จักเวลาเข้าสังคมเป็นแบบไหนควรจะแบบจริงจังตอนไหนควรจะเล่นแต่อย่าเฟรนลี่เกินเราหวงหรือว่ายังไงขี้หวงขี้หึงขี้หวงขี้หึงด้วยใช่แล้วเวลาหวงหึงจะไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดตอนเราหวงเราหึงเนี่ยอาการเราจะเป็นยังไงเราจะออกทั้งสีหน้าหรือว่าเราจะแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นประเภทไหนสีหน้าก่อนแล้วค่อยท่าทางทีหลังอะไรสีหน้ามาก่อนเลยใช่เป็นคนเก็บหน้าไม่ค่อยอยู่ค่ะถ้าเกิดเราหวงเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ละหน้าจะเป็นยังไงหน้าจะเป็นฟีลไหนอิงฟ้าเคยเห็นไหมหน้าเวลาเขาหึงหรือหวงอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ว่าอันไหนคือหวงอาจจะต้องให้เขาทำแล้วเราเคยเห็นแบบนี้ไหนลองทำให้อิงฟ้าดูหน่อยว่าจะได้รู้ว่าอิงฟ้าเคยเห็นไหมไหนถ้าเกิดว่าเราหวงเราหึงขึ้นมาแล้วหน้าเราจะเป็นยังไงเป็นประมาณนี้ก็เห็นบ่อยอยู่นะเห็นบ่อยอยู่หรอมันไม่ได้อะมันไม่มีคนอื่นมันก็จะมีบูดี้แต่ว่าอาจจะด้วยความเขาเป็นคนหน้านิ่งด้วยหน้านิ่งแบบถ้าไม่ยิ้มอะไรอย่างงี้ก็แยกไม่ออกบางทีจะเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องอยู่กับเฉพาะบุคคลที่จะหึงหรือหวงด้วยเท่านั้นใช่แต่ถ้ากับคนที่ไม่รู้จักก็จะนิ่งๆก็ดูดุแล้วถ้าไม่ยิ้มอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนหน้าดุด้วยใช่ไหมถ้าเกิดแบบไม่ยิ้มเลยอย่างเงี้ยเนาะก็เลยพยายามจะยิ้มตลอดเวลาหรือเปล่าใช่ค่ะใช่ไหมเพราะตั้งแต่เข้ามาสังเกตว่าเหมือนชาลอตจะพยายามยิ้มอะไรตลอดเวลาเลยก็พยายามคิดเรื่องในหัวที่มันแบบว่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งยิ้มคนเดียวบางทีก็เหม่อไปบ้างก็มีอะไรเงี้ยแต่อย่ายิ้มกว้างมากนะเดี๋ยวคนเขาจะงงว่ายิ้มอะไรขนาดนั้นก็มุมปากนิดนึงโอเคมาที่อิงฟ้ากันบ้างอิงฟ้าเนี่ยแพ้ทางคนแบบไหนฮะจริงไม่มีสเปคตายตัวเอาเป็นนิสัยแล้วกันค่ะถ้านิสัยเราจะชอบคนที่หนึ่งเลยก็คือเราชอบคนเสมอต้นเสมอปลายที่แบบว่าโอเคเวลาที่เราเห็นคนเนี้ยยังไงแบบก็ยังคงเป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆแล้วก็สองสำคัญมากคือต้องสามารถเข้ากับคนรอบข้างเราได้เพราะว่าในชีวิตการทำงานเราเงี้ยเราจะเจอผู้คนเยอะแยะแล้วก็ต้องมีคนรอบข้างเราซัพพอร์ตอยู่ตลอดก็ต้องเป็นคนที่โอเคอยู่กับคนรอบข้างเราได้เราต้องแบบเฮ้ยเขาไม่รู้สึกอึดอัดแล้วสนุกไปด้วยกันแล้วก็เหมือนคงคล้ายกันคือชอบคนอารมณ์ดีเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบคุยด้วยแล้วมันน่ารักจังเลยโลกสดใสจังเลยอะไรเงี้ยอาจจะด้วยชีวิตประจำวันเราทำงานเยอะมีเรื่องให้ต้องซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยในทุกๆวันเราก็จะชอบคนแบบเห็นแล้วเรารู้สึกสบายใจใช่ไหมเพราะว่างานเราทำแต่ละวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำบางทีจบเช้าอีกวันนึงเนี่ยเวลาเราต้องการกำลังใจเราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งใช่ไหมแบบพูดให้เรามีความสุขหรือทำให้เราใจชื้นใจฟูอะไรแบบนี้ใช่เราจะต้องเป็นคนที่ในใจต้องมีการรักที่จะดูแลคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนแบบไม่ค่อยแสดงออกที่จะแบบว่า
ไม่ใช่คนหวานเท่าไหร่ อืม อะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจเนเจอร์เราตรงนี้เราต้องแบบว่าปรับกันได้ว่าแบบอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนมากๆ คือจะแพ้ทางมากๆ คือคนพูดเพราะและขี้อ้อน คนพูดเพราะและขี้อ้อน ใช่ อ่า ใช่ แล้วเขาต้องแบบคอยเทคแคร์ฟีลเราไหมเทคแคร์เราแบบว่าส่งข้าวส่งน้ำรับส่งนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นขนาดนั้นเลยไหม ก็ไม่สม่ำเสมอบาง เป็ ที น เราก็เป็น rider เป็นไรเด้อบ างทีเราก็เป็นคนส่งเหมือนกัน อ่า ถ้าเขาอ้อนเราแบบอุ้ยหิวข้าวต้องเลยสั่งข้าวให้หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยเราโหเราตายเลยอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบว่าแพ้อะไรที่มีความแบบขี้อ้อนอะไรเงี้ย โอเค แต่ช่วงนี้อาจจะส่งยากหน่อยนะครับน้ำมันแพงไรเดอร์เขาจะขึ้นราคากันแล้วเนี่ย ก็ถ้าจะให้ไปหาแค่ให้ส่งข้าวก็คงไม่ไปหรอกค่ะน้ำมันมันแพง โอ้โหถ้างั้นคือต้องไปทำอย่างอื่นด้วยเหรอใช้เว อา ลา อาจ ใน จะ การ มี อะ แบ ไร บ อย่างงี้ นั่งคุยกัน อ่า สักนิดหนึ่งถ้าไปส่งข้าวอย่างเดียวไม่ ไม่คุ้มค่าน้ำมันนี่เป็นหัวนักธุรกิจด้วยนะเนี่ยมีการคิดคำนวณเฮ้ยน้ำมัน คิดแบบบอสเล็ก บอสเล็กใช่ไหม ค่ะทุกอย่างคือ ใช่ นิดหนึ่ง โอเค เอาละครับผมก็คืออันนี้ก็เป็นเรียกว่าคนที่ทั้งสองคนแพ้ทางแล้วกันนะครับเป็นคนที่อาจจะทำให้เราเข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบดีรู้สึกแฮปปี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปชอบใครสักคนหนึ่งไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะต้องส่งเพลงให้เขาเราจะส่งเพลงอะไรให้เขาดี ที่มันจะสามารถสื่อความหมายแทนหัวใจของเรา ให้เขาได้รู้สึกถึงความรู้สึกของเราจริงๆแล้วเราจะส่งทางไหนจะแบบ DM ไปส่งไปใน LINE หรือแบบใน Facebook อะไรอย่างนี้เราใช้ช่องทางไหนสื่อไหนที่มันจะสามารถส่งเพลงนี้ถึงเขาได้ แล้วก็คำถามสำคัญเลยจะส่งให้กับใครตื่นเต้นอ่ะ เพราะว่าแล้วนานๆจะได้ออกมาข้างนอกแล้วได้ร้องเพลงอะไรที่ไม่ต้องจำกัดค่าย หัวนี่ลั่นหลายเพลงเลยค่ะ ยากมากเพราะว่าจริงๆเป็นคนที่แทบจะไม่ค่อยฟังเพลงรักเท่าไหร่ เป็นคนฟังเพลง heavy metal อะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพลงต่อให้จะเป็นเพลงเศร้าแต่ต้องมีความหมายนิดนึง เป็นเพลงเศร้า อันดับแรกคิดก่อน ชาลอตคิดออกก่อนไหม ได้แล้วนะ เป็นเพลงอะไรของใคร แล้วก็จะ เวลาส่งไปเนี่ย ส่งให้เขาแล้วเราจะพิมพ์ข้อความไหมบอกเขาว่าอะไรของใครจำไม่ได้จำชื่อเพลงได้ ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ ทีละน้อยค่ะ ทีละน้อยของ Hers ของ Hers ใช่ไหมของ ใช่ Hers ของ Hers แล้วตอนที่เราส่งไปเราจะมีการพิมพ์ข้อความ message อะไรด้วยไหม ไม่พิมพ์เดี๋ยวเขาไม่ตอบ ลดความเสี่ยง เขาจะได้บอกว่าส่งมาทำไมมีอะไรเพลงอะไรทำไมเขาจะได้แบบเขาจะได้งงไงทำให้เขางงก่อนคนรอบข้างหลายๆคนได้เพื่อนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยได้หมด ทีละน้อยของ Hers นะฮะ ค่ะ ขอฟังเลยได้ไหมอยากฟังด้วยอ่ะ จะได้ฟังแล้วทีละน้อยของ Hers นะครับร้องโดยชา จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูเปิดก่อนไปถ่ายนาทีร้อยเล่ห์ให้เป็นตัวแทนของชลดาที่แบบมีให้อาโปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่น่ารักดีแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบเหมาะถ้าจะส่งให้ใครสักคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ย โอเค ตื่นเต้นนะเนี่ย มาเต็มที่เลยครับ ทุกคนพร้อมมากตอนนี้กล้องข้างนอกคือพร้อมสุดๆ โอ้พี่ต้องเคลียร์คอตามทำไมเนี่ย ค่อยโอเคค่อยรักเธอทีละน้อยตกหลุมรักเธอช้าๆค่อยให้ค่อยมีเธอเข้ามาแทนสิ่งที่เคยหายไปค่อยรักเธอทีละน้อยถ้าอยากฟังเดี๋ยวค่อยร้องให้ฟังอีกค่ะเอาแค่นี้ไปก่อนได้ไหม โอเค ทีละน้อยของจริง ทีละน้อยของจริงมากันแบบ little by little ตามชื่อเพลงเลยนะฮะโอเคอิงฟ้านึกออกหรือยังครับพี่ฟ้านึกออกหรือยังได้ค่ะเลือกได้ไหม1เพลงหรือว่ามันเลือกยากแต่2-3เพลงก็ได้แล้วแต่ได้เลยนะ ร้องเพลงเพื่อนละกันนึกอะไรไม่ออกแต่เพลงเพื่อนไปก่อนละกันค่ะเป็นเพลงอะไรครับผมเพลงชื่อเพลงอะไรลืมไปว่าลืมยังไงของเจฟใช่ไหม ใช่ แล้วตอนที่เราส่งไปเราจะพิมพ์ข้อความอะไรไหมก็คงจะบอกว่าต่อให้เธอไม่ชอบเราก็ไม่ตัดใจหรอกนะเพราะว่าเราลืมเธอไม่ลงนี่ให้เราทำเพลงเศร้าอย่างไงให้มันวนกลับมาแบบว่าก็มันลืมไม่ได้ก็จะจีบต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แหละโอ้ยเขินเลยตอนเนี้ย แต่ให้ใครยังไม่มียังไม่มีหรอยังไม่มีอาจจะให้คนที่ถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งมากๆโอเคโอเคเชิญเลยครับผมข้างนอกเป็นอะไรยังฮอปกันไม่หายจากประโยคเมื่อกี้บอกเลย
ท่อนฮุกร้องไงนะโอเคดูเนื้อ เมื่อกี้พอ ไม่ได้ พี่น้าบอกเลยนึกท่อนฮุกมันเข้ายังไงวะ โอเค ใช่ไหมนั่นนะ จะไม่ต้องสุดท้ายอะ โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีก็ลืมไม่ว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไรก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไงเขาต้องภูมิใจโอ้นี่เดี๋ยวทีมงานต้องส่งตัดคลิปนี้แล้วส่งให้เจฟเลยนะฮะโอ้โหเป็นลืมไปแล้วว่าเลยมีไงที่มันมีความ เวอร์ชันลูกทุ่งแล้วค่ะ เวอร์ชันลูกทุ่งเหรอ เวอร์ชันร้องเพลงอะไรคือเป็นลูกทุ่งหมด ไม่เมื่อกี้ไม่ค่อยลูกทุ่งนะ จริงเหรอ อยากจะเป็นลูกทุ่งมากกว่านี้ไหมอีกสักรอบ โอ้ยอย่าเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเพลงของแต่ละคนนะครับแต่ทีนี้ขอเพิ่มได้ไหมถ้าเกิดว่าผมจะได้สัก1เพลงให้กับอิงฟ้าชาร์ลอต หมายว่าดีเจจะร้องให้พวกเราเหรอคะ ไม่ใช่สิครับผม ไม่ใช่เหรอ ให้อิงฟ้าชาร์ลอตเนี่ยเลือกมา1เพลงให้กับเรา2คนว่าอยากจะได้เพลงอะไร หมายถึงให้กันแล้วกัน ใช่ยากเลยทีนี้ โจทย์ยากไหมไม่ยากหรอกเพลงเยอะแยะเลย ขนาดบอกมาก่อนยังนึกไม่ออกเลย ค่ะตอนนี้นี่คือเดี๋ยวเราเพลงอะไรดีนะ ใช้มือถือเซิร์ชได้เลยนะครับ เราแบบชิลๆอยู่แล้วหาย มันต้องมีสักอันในเพลย์ลิสต์แหละที่มันหลงเหลืออยู่เพราะคิดว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าต้องเลือก1เพลงให้กับสลับกันเนี่ยเป็นเพลงอะไรดีพอเมื่อกี้อิงฟ้าเขาบ่นไงเขาบอกว่าโอ๊ยวันนี้ออกมานอกสถานที่ร้องเพลงอะไรก็ได้ค่ายไหนก็ได้เราก็เลยแบบเปิดเวทีให้เลยยกไมค์ให้เลยอันนี้เป็นเพลงที่คิดว่าน่าจะเข้าในทุกสถานการณ์เลยก็ว่าได้สำหรับอิงลอดอะไรเงี้ยหนูเริ่มก่อนละกันมา หากเคียงชิดใกล้แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใดหากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลังต้องล้มลงเจ็บด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเราแบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เธอได้ตามหาฝันของเธอตื่นเต้นทุกครั้งที่ร้องเพลงเลยเนี่ยแต่ทำได้ดีนะ อันนี้คือที่ว่างของพอใช่ไหมครับทำไมต้องเป็นเพลงนี้เพราะรู้สึกว่าไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีที่ว่างตรงกลางให้ได้แบบเดินเติบโตแม้ว่าจะต่อให้จะไม่ได้เดินไปด้วยกันก็แล้วแต่ยังคงเฝ้ามองเป็นแบบที่ว่างตรงนี้ให้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนที่เนื้อเพลงบอกว่าแบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝันต่างคนต่างมีฝันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แค่แบ่งที่ตรงเนี้ยให้ต่างคนได้เติบโตไปในเวความฝันของตัวเองอะไรเงี้ยโอ้โหปรบมือให้เลยนี่เขามีการคิดมาอย่างดีนี่ขนาดแบบเป็นแบบป๊อปอัพเลยเนี่ยให้ตอนแรกอาจจะเพลงทีละน้อยนี่แหละให้แต่ว่า เปลี่ยนละกันอิงฟ้าแล้วครับได้หรือยังเรามีจะไปคุยกันเรื่องอื่นกันไหมคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอันนี้เป็นคำถามท้ายๆแล้วจริงเหรอว้ายเป็นปกติคือไม่ค่อยฟังเพลงซะด้วยสิปกติฟังแต่แบบชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยชิงช้าสวรรค์นึกออกมาได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าพอเราจะนึกเพลงที่แบบว่าให้เขาอะไรเงี้ยมันก็จะเราฟังไม่มีแต่เพลงอกหักทั้งนั้นเลยที่อยู่ในหัวตอนนี้เลยต้องคิดเยอะนิดนึงคิดนิดนึงว่าจะร้องเพลงอะไรกันดีเนาะเราคุยกันก่อนโอเคเราคุยกันก่อนลงไลฟ์ก่อนอะไรให้เวลาไปคิดก่อนโอเคนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงแบบเดี๋ยวจะ EP 3ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะทีนี้ EP 3เนี่ยสปอยให้หน่อยได้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องราวที่เราจะต้องติดตามต่างๆนานาความสนุก
แล้วก็มันจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเกิดขึ้นอีกในซีรีส์เรื่องนี้ครับผมโอเคจริงๆ EP 3มันก็เราจะเห็นความนิ่งความกึ่งแหละนะคะของเรื่องมาทั้งหมดแบบ EP 1 และ EP 2 ส่วน EP 3เราจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่มันเริ่มชัดมากขึ้นเหมือนเขาเริ่มรู้หัวใจตัวเองทั้งคู่แล้วว่าแบบมันมีอะไรมากกว่าเจ้านายและลูกน้องซึ่งมันก็จะเห็นมุมของบอสเล็กที่แบบเขาเรียกบล็อกแบ็กมากขึ้นไอการที่แบบเฮ้ยการที่โดนตัวกันตั้งแต่ EP แรกแล้วไฟช็อตมันคืออะไรวะแบบคนโบราณก็จะแบบคนเวอร์จินเนี่ยเวลาโดนตัวใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกสปาร์กอ่ะมันจะแบบไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าเหมือนแบบไอ้ที่ไฟช็อตก็คืออะไรไฟรั่วตามพื้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแม้ก็คือมันก็จะจีบคนไม่เป็นจะเข้าหาชลดาจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเห็นมุมที่แบบแม้กระทั่ง EP ที่2ตอนสุดท้ายที่แบบกินยาด้วยนะฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอแต่ว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันจะทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆก็พูดไปก็ได้ว่ากินยาหน่อยนะฉันเป็นห่วงฉันได้ยินจากคุณทีมมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเห็นมุมที่แบบนี่ฉันยิ้มอยู่หรือนี่ชาวีในรูปแบบผู้หญิงต้องลองดูค่ะต้องลองดู 3-4 นี่คือน่ารักมากๆค่ะแล้วชาลอตล่ะเริ่มที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นเพราะว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยเลขาแล้วแปลว่าเราก็จะต้องแบบวนเวียนอยู่ใกล้ๆเขาอะไรเงี้ยอาจจะมีช่วยคิดในด้านต่างๆทำให้เขาได้เห็นแบบว่าความคิดหรือว่ามุมมองของเราที่มีต่อการทำงานหรือว่าจริงๆแล้วชลดาที่เห็นว่าแสบๆเนี่ยเขาก็มีสาระเหมือนกันนะก็แบบว่าช่วยบอสได้ในบางอย่างในการตัดสินใจนิดๆหน่อยๆเหมือนเป็นเพื่อนคุยประมาณนี้ค่ะจนมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายมาเป็นความรักก็คิดว่าน่าจะ EP ที่ปลาย3เข้า4น่าจะแบบเริ่มเห็นความ2คนนี้มองตากันแล้วมันไม่ใช่แค่เจ้านายกับลูกน้องแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาย3เข้า4เราจะได้เห็นแน่นอนภาพอะไรแบบนั้นนะครับโอเคต้องติดตามกันเลยนะอิงฟ้านึกออกหรือยังนึกออกแล้วเหรอใช่จะจบพอดีก็ยังดูเศร้าอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรแต่ความหมายมันดีค่ะเพลงนี้แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกลแต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหายตราบที่ดาวบนฟ้าเธอยังคงวนเวียนในหัวใจหลับให้สบายสักวันคงพบกันสุดที่รักหลับนี่ไม่ได้หมายถึงตายนะหลับหมายถึงว่านอนหลับหมายถึงว่านอนแบบนอนให้สบายเมื่อกี้เราแบบยังไงนะก็เพลงนี้ใช่มันโอเคได้เนื้อเพลงโอเคได้ตัดท่อนนั้นไปตัดหลับนอนแบบนอนหลับไม่ฝันร้ายนะนอนหลับให้สบายได้แบบนี้ใช่เราก็ต้องตีความแบบอื่นไงเราต้องแบบพลิกแพงนิดนึงเขาถึงเปิดมาตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นเพลงเศร้าแต่ความหมายมันดีใช่ไหมล่ะซึ่งมันเป็นเพลงที่แบบตอนที่เราเรียนม.ต้นม.ปลายเวลาเพื่อนจะจบเขาเรียกอะไรอ่ะจะย้ายโรงเรียนม.3 ม.6 จะย้ายโรงเรียนหรือจะต้องแบบจบม.3 ม.6 ไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงที่เราแบบเพลงนี้มันน่าจะเหมาะของเราในวัยในช่วงนี้นี่โอเคเรียกว่าวันนี้นะครับหลายๆคนทุกคนแหละก็น่าจะได้เห็นทั้งสองสาวในอีกหลายๆมุมด้วยที่ไม่เคยเห็นนะครับโดยเฉพาะการร้องเพลงวันนี้ร้องหลายเพลงเลยนะฮะแล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าชลดาจะขัดขวางได้สำเร็จหรือไม่แล้วก็อาโปจะรับมือยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยเทรนยังอยู่อันดับ1ปรบมือให้กับทุกคนเลยเก่งมากๆนะครับวันนี้สุดยอดไปเลยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันห้ามพลาดเสาร์นี้นะครับผมกับนาทีร้อยเล่ห์ทางช่อง7 HD นะครับเวลา 20:30 และถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ยเราก็ดูต่อทางออนไลน์ได้เลยนะครับแบบอันคัตเวอร์ชันที่แอป iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ iq.com ที่เดียวนะครับตอน 20:30 นะครับตอนนี้ก็เวลาจะหมดจริงๆแล้วทั้งสองสาวมีอะไรจะแบบว่าส่งท้ายไหมในวันนี้จริงๆขอฝากส่งท้ายเกี่ยวกับนาทีร้อยเล่ห์แล้วกันค่ะเพราะว่าเป็นหลายๆคนเนาะอาจจะไม่รู้แต่ว่าแฟนคลับน่าจะทราบกันอยู่ดีแล้วว่าเหมือนแบบการที่เราจะได้ฉายทางช่อง7 HD เป็นสิ่งที่ยากมากๆในซีรีส์ยูริแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันผู้สร้างก็คือพี่ตุ๊กพี่ติ๊กที่ใช้งบปริมาณเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์วทินวณิชที่ใช้ฟาก้าคอนเฟิร์มแล้วงบเยอะที่สุดในบรรดาซีรีส์ยูริที่เคยมีโปรเจกต์มาเพราะฉะนั้นคือกระบวนการกว่าจะผ่านไปฉายทางช่อง7เวลาหลังข่าวได้เนี่ยมันยากมาก20:30 ทุกวันเสาร์นะคะซึ่งอยากให้ทุกคนเปิด
ทีวีเปิดทีวีเยอะๆเพื่อเรตติ้งที่จะได้เป็นเขาเรียกว่าผลตอบรับที่ชื่นใจของทีมงานผู้กำกับนักแสดง คือตอนนี้ก็โอเคแต่เราคิดว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราสามารถแบบผลักดันเรื่องนี้ไปได้อีกสำหรับทางเรตติ้งทางทีวีซึ่งช่องทางอื่นๆต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ซัพพอร์ตกันอย่างดีในเรื่องของการโปรโมทในการเทรนในการตัดคลิปในการแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะผลักดันให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลซึ่งเราสองคนก็คือรับรู้แล้วก็เห็นมาตลอดก็ขอบคุณความตั้งใจของทุกคนด้วยก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราก็รักตัวละครแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ไม่แพ้ทุกคนเช่นเดียวกันก็จะทำให้ดีที่สุดเราติดตามเหลืออีกแค่6 EP ค่ะ วันเสาร์นี้อย่าลืมเปิดทีวีกันเยอะๆนะคะวันเสาร์นะครับสนับสนุนซัพพอร์ตกันต่อไปนะครับชาลอตล่ะก็ฝากนาทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์ยูริที่เบาสมองของอิงลอดที่สุดแล้วนะคะ ก็หวังว่าหลายๆคนจะชอบกันรวมไปถึงแฟนๆอินเตอร์แฟนก็สามารถดูได้ทางช่องทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะมีหลากหลายภาษาให้เลือกเลยก็ฝากนาทีร้อยเล่ห์ฝากอโปแล้วก็ชลดารวมไปถึงนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะคะทั้ง4บ้านเลยนะคะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่โอ้โหไม่รู้ว่าจะได้มารวมตัวกันอีกเมื่อไหร่นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับครอบครัววาทินวานิชค่ะและนี่คืออิงฟ้าชาลอตนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายแอบหนาวอยู่เหมือนกันนะคะเริ่มหนาวถ้าเกิดยังไม่ปิดไลฟ์จะหนาวกว่านี้ใช่ไหมแอร์มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่เปิดตัวเดียวครับโอเคแอร์อะไรคะเนี่ยแคเรียหรอFlex Talk